เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครราชสีมาเข้าตรวจสอบความเสียหายป้ายโฆษณาขนาดใหญ่สูง 50 เมตร ยาว 70 เมตร ที่ถูกพายุพัดกระหน่ำพังถล่มทับอู่ต่อรถบัสริมถนนมิตรภาพในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาเมื่อเย็นวานนี้ทำให้บ้านพักคนงานและโครงสร้างหลังคาพังเสียหายรวมทั้งรถบัสเสียหาย 5 คันรวมมูลค่ากว่า 20 ล้านบาทขณะนี้ได้ประกาศเป็นเขตควบคุมห้ามไม่ให้บุคคลเข้าออกเกรงจะเกิดอันตรายซ้ำเนื่องจากโครงสร้างเสาเหล็กขนาดใหญ่ที่ทับตัวอาคารอู่ต่อรถอาจพังถล่มลงมาซ้ำอีกคาดต้องใช้เวลาอีกหลายวันกว่าจะเคลียร์พื้นที่ได้